สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะบัวค่ะจาก012ไทยแลนด์ค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของTier 2 Visa นะคะหรือว่าวีซ่าทำงานในประเทศอังกฤษนั่นเองเอาล่ะในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวบัวจะแนะนำเป็นเหมือนกับว่าบริการทั่วไปหรือว่าถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะคอมเมนต์ทางคอมเมนต์ผ่านทางFacebook ได้เลยนะคะทุกช่องทางสำหรับการที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยสอบถามกันในวันนี้นะคะโอเคตอนนี้นะคะนอกเหนือโอเคบริการของ012ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วมีเรียนต่อต่างประเทศนะคะแล้วก็มีในเรื่องของบริการหาที่ทำงานที่ฝึกงานนะคะมีในเรื่องของบริการทำบัญชีมีในเรื่องของกู้เงินซื้อบ้านนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของคำแนะนำเรื่องของวีซ่าต่างๆนะคะโอเคโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะมีคอมเมนต์ว่ากำลังรอชมอยู่ ขอบคุณค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะรอเจ้าหน้าที่อีกนิดนึงตอนนี้นี่เล่าให้ฟังคร่าวๆว่าตอนนี้ที่ประเทศอังกฤษเริ่มที่จะหนาวมากแล้วค่ะหนาวแบบว่าเจ็ดเดี๋ยวก่อนนะเลขตัวเดียวแต่ว่ายังไม่ถึงติดลบนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าเริ่มจะต้องแบบว่าแต่งตัวเริ่มจะหนานิดนึงแต่อย่างในออฟฟิศเนี่ยมีฮีตเตอร์นะคะก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยหนาวอะ โอเคค่ะไม่รู้นะว่าเพื่อนๆน่ะอยากจะให้บัวเหมือนแบบแนะนำบริการไปเรื่อยๆหรือว่าแนะนำเหมือนแชร์ประสบการณ์ที่แบบอยู่ในอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะสามารถที่จะลองแบบคอมเมนต์บอกได้เนาะบัวจะได้รู้ว่าแบบเพื่อนๆชอบอะไรยังไงตรงไหนบ้างโอ้ยคุณมุกกี้อ๋อนะโอเคค่ะขอบคุณน้องมุกหรือคุณมุกเนี่ยหน้าตายังดูเด็กอยู่เลยเรียกน้องมุกแล้วกัน ขอบคุณน้องมุกมากนะคะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนก็ต้องดูแลสุขภาพเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือที่นี่เนาะอ๋อแต่ตอนนี้ที่อังกฤษเนี่ยมีข่าวดีแล้วนะคะเรื่องของวัคซีนค่ะก็คือในตัววัคซีนของที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาเริ่มใช้แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะทำให้กลุ่มแรกๆที่ได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคนที่สูงอายุแล้วรวมไปจนถึงคนที่ทำงานกับโรงพยาบาลหรือว่าในหน่วยงานตรงนี้โดยตรงนะคะคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้รับวัคซีนก่อนค่ะทำให้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในประเทศอังกฤษเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ยังเหมือนว่าอยู่ที่ไทยอะไรอย่างนี้บัวก็ยังตามข่าวเรื่องวัคซีนที่ไทยอยู่ว่าของเราจะเป็นยังไงเนาะโอเคค่ะก็ตอนนี้โอเคค่ะเดี๋ยวบัวแชร์ให้เรื่อยๆเนาะ โอเคค่ะก็สำหรับตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมกับเราวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นคุณไอวี่เหมือนเดิมนะคะทะดา ก็แต่คุณไอวี่อย่างที่บัวได้แจ้งไปว่าปกติเนี่ยเขาจะดูแลในลักษณะของการเรียนต่อต่างประเทศหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความค่อนข้างที่จะมีความรู้แล้วก็ความแม่นยำในเรื่องของเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าในเรื่องของตัววีซ่านักเรียนหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ได้โดยในท็อปิกที่เลือกมาวันนี้ในเรื่องของ Tier 2หรือว่าวีซ่าทำงานในอังกฤษนะคะเพราะว่ามีนักเรียนหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนอังกฤษที่อยู่ที่อังกฤษตอนนี้แล้วก็วางแผนต้องการที่จะหางานนะคะหรือแม้กระทั่งนักเรียนไทยที่เรียนจบไปแล้วอยากที่จะหางานที่อังกฤษเนี่ยบัวค่อนข้างได้รับอินบ็อกซ์ข้อความหลายๆคนที่สอบถามเข้ามาว่าเป็นอันนี้หางานยังไงหางานยากไหมต้องเตรียมตัวยังไงโบก็เลยคุยกับคุณไอวี่ว่าอยากให้คุณไอวี่มาแชร์ในเรื่องของการหางานในประเทศอังกฤษเนาะว่าทำยังไงเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนเนี่ยรู้เหมือนเป็นไกด์ไลน์เหมือนแบบเตรียมตัวได้ก่อนว่าจะต้องเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคค่ะถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ใส่ไว้ได้นะคะคุณไอวี่เนี่ยจะพูดเป็นภาษาอังกฤษแต่ทุกคนไม่ต้องกังวลใจนะเดี๋ยวบัวจะแปลให้ฟังค่ะไม่พลาดแน่นอนOkay,ค่ะ. Okay, so welcome to 012 Thailand. So happy to have you here. So I want you to share like the knowledge about the tier 2 visa because let's say like this month like always like I got a lot of the inbox asking about tier 2 how can they get tier 2 what they need to do like how long they need to prepare before they can like apply for a job in the UK and because you really have a good experience on this field so I want you to like share about the tier 2 and
of course like I told everyone I'm gonna translate to everyone later เดี๋ยวแปลให้นะคะไม่ต้องกังวลใจเรื่องนี้นะ okay so please Okay. yeah So tier 2 is a work visa. So basically a visa that grants you permission to work in the UK. And so at first you've got to hold this visa for at least 5 years before you can actually go into settlement, and then wait for another year before you can actually get your nationality. Do you want to translate that? Yes sure สำหรับการที่จะมาทำงานในประเทศอังกฤษนะคะใครก็ตามที่สนใจจะมาทำงานในประเทศอังกฤษเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีนะคะคือเราจะต้องมีวีซ่าที่เรียกว่า Tier 2นะคะหรือว่าเป็นวีซ่าทำงานในประเทศอังกฤษสำหรับวีซ่าทำงานในประเทศอังกฤษนะคะเราจะต้องทำงานกับบริษัทนี้และถือวีซ่าตัวนี้อย่างน้อยเป็นเวลา5 ปีนะคะหลังจาก5 ปีเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะขอ settlement นะคะ settlement ก็คือเหมือนการขอในสิทธิ์ถิ่นที่อยู่อาศัยถาวรคือเราสามารถที่จะเข้าออกประเทศอังกฤษได้เนี่ยโดยที่เราจะมีเป็นเหมือนBRP card นะคะโดยการ์ดตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องยื่นพวกวีซ่าท่องเที่ยวหรืออะไรเลยเราใช้การ์ดตัวนี้เนี่ยในการเข้ามาในประเทศอังกฤษโดยมันจะไม่มีการจำกัดจำนวนนะคะสำหรับตัว settle หลังจากที่ได้การ์ดตัวนี้แล้วเนี่ยอีก1 ปีรออีก1 ปีเท่านั้นทุกคนจะมีสิทธิ์ที่จะขอสัญชาติอังกฤษได้นะคะ Okay continue Okay, so like as many of you already know, tier 2 visa isn't an easy thing to get. It's been very that's how competitive it is. So it's super competitive to actually get a tier 2 sponsorship. You really need to stand out to be able to get this. So there is a list of all of the companies, businesses that actually are registered with the UKBI that are actually able to sponsor you guys in terms of tier 2. So that just means that if you are trying to apply to get a tier 2 sponsorship, you need to be able to be aware that there is a list. So always try to have a look at their website and see what is the recruitment process is going to be like, and then just basically get yourself prepared for it. So the tier 2 sponsors, who are they? They are small, medium and large size businesses in the UK. So as long as you meet the criteria, you can actually become a tier 2 sponsor. It doesn't need to be those massive company. So saying that just mean that you just don't narrow yourself down to those big brand like big name or giant names in the UK. You can still apply to those smaller size businesses and still get a tier 2 sponsorship. Yeah. So okay, thank you for that. Soทำไมโบยังพูดภาษาอังกฤษอยู่โอเคค่ะก็สำหรับตัวที่คุณไอวี่บอกเนี่ยก็คือจริงๆแล้วอะค่ะเราทางอังกฤษนะคะเราจะมีเว็บไซต์ที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเพื่อที่จะเช็คในเรื่องของสปอนเซอร์ไลเซนส์ได้อย่างที่โบบอกเนาะการจะมาทำงานที่ประเทศอังกฤษ1เราจะต้องได้วีซ่าที่เรียกว่า Tier 2 วีซ่าการที่เราจะได้ Tier 2 วีซ่าคือเราจะต้องหางานนะคะที่เขามีสปอนเซอร์ไลเซนส์คนที่มีสปอนเซอร์ไลเซนส์เนี่ยถึงจะสามารถที่จะออกเป็น Tier 2วีซ่าให้กับทุกคนได้นะคะในส่วนของตัวเว็บไซต์เนี่ยlist ของสปอนเซอร์ไลเซนส์เนี่ยก็จะมีอยู่ในเว็บไซต์ของ government นะคะเดี๋ยวบัวจะโชว์ให้ดูนิดนึง Click on it. This one โอเคค่ะก็อันนี้นะคะไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นไหมแต่ว่าอันนี้นะคะจะเป็น list ของสปอนเซอร์ That's our company. So you want to click on? เห็นอะไรนี่ไม่เอ่ยลาโอเคค่ะก็คือตัวนี้นะคะเป็น
ตัวที่ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าบริษัทไหนเนี่ยมีสปอนเซอร์ไลเซนส์หรือว่าสามารถที่จะออกสปอนเซอร์วีซ่าให้กับคนมาทำงานได้เนี่ยเราสามารถที่จะเช็คได้นะคะในลิสต์ของ government ตามเว็บไซต์ที่อันนี้บัวให้ไปเลยง่ายๆก็คือเซิร์ชใน Google นะคะว่า government gov แล้วก็ tier 2 tier 2นะคะแล้วก็มันก็จะมีลิสต์ขึ้นมาซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเปเปอร์จาก government เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะเชื่อถือได้แน่นอนแล้วก็หนึ่งในลิสต์นั้นก็คือบริษัทของเรานั่นเองเฮ้โอเคค่ะเดี๋ยวบัวจะ stop share ก่อนเนาะก็คืออย่างที่บัวแจ้งไปว่าสำหรับตัว Tier 2เนี่ยนะคะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่อย่างเดียวคือบริษัทเล็กๆบริษัทขนาดกลางเนี่ยเขาก็สามารถที่จะขอสปอนเซอร์ Tier 2ได้ถ้าเกิดว่าเขามีคุณสมบัติตามที่ทางรัฐบาลต้องการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมองแค่บริษัทใหญ่ๆที่เป็นเหมือนว่าบริษัทท็อปของประเทศไทยหรือที่อังกฤษเท่านั้นเนาะแต่บริษัทกลางๆบริษัทเล็กๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะยื่นสมัคร Tier 2 เพื่อที่จะขอวีซ่ามาทำงานที่ประเทศอังกฤษได้เช่นกันค่ะโอเค Alright. So I think a couple of years ago, or it's been around that the requirement for you guys to be able to get the Tier 2 sponsorship is one thing, but getting the Tier 2 visa is another. So as soon as you have that letter confirming the sponsorship, you've got to go and apply for your visa. And the requirement is that you need to be earning roughly at least 36,000 per annum to be able to get it. That's what the rule previously said. Yeah. However, from this year onwards, they changed that. As soon as you can prove that your skill and your knowledge actually suit the position at that company that you're having your Tier 2 sponsorship at, the minimum the minimum earning that you've got to be on is roughly 22,400. So anything above that range is already matching the requirement, but still, of course, just for the best interest of the visa application as well, we do advise that our student or our future prospective employees of the UK do have a job position that actually offer the salary of 36,000 per annum. โอเคค่ะก็คือตรงนี้เนี่ยคุณไอวี่พูดในเรื่องของลักษณะของเงื่อนไขนะคะว่าในลักษณะของการที่เราจะได้วีซ่าทำงานนะคะหนึ่งเลยคืองานที่เราจะทำเนี่ยจะต้องมีเงินเดือนที่ค่อนข้างสูงคือก่อนหน้านี้นะคะเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่อันนี้เงินเดือนอยู่ที่ 36,000 ปอนด์ต่อปีอันนี้คือก่อนหน้านี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยกฎเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงออกไปเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องมีรายได้ถึง 36,000 ปอนด์ต่อปีก็ได้เราจะเริ่มต้นที่ประมาณstart with like 22,400 aboveโอเคก็อยู่ที่ประมาณ22,000 24,000 หรือ 20,000 ปลายประมาณนี้ 20,000 ต้น 20,000 ปลายเนาะแต่ว่าคุณเนวี่บอกว่าทางที่ดีที่สุดอะค่ะคือถ้าเราได้เงินเดือนที่สูงกว่านี้เนี่ยบูไม่แน่ใจเพราะว่าเดี๋ยว Brexit กำลังจะมาเงินเดือนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 เนาะทีนี้หลังจากนี้เนี่ยพอเรายื่นเนี่ยการที่เราได้เงินเดือนมากกว่าจำนวนนี้ที่รัฐบาลกำหนดไว้เนี่ยมันก็จะมีผลต่อความน่าเชื่อถือของเราที่จะใช้ในการยื่นวีซ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใจความสำคัญของการที่จะหางานได้เนี่ยก็คือ1คือเงินเดือนของเราจะต้องสูงยิ่งเงินเดือนสูงเนี่ยเงินเดือนสูงคือ1เรามีโอกาสที่จะได้สปอนเซอร์คือมีคนมาสปอนเซอร์วีซ่าให้เรามาทำงานที่อังกฤษเนาะ2ก็คือเมื่อเราได้เงินขอโทษค่ะเมื่อเราได้เงินเดือนสูงแล้วเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะยื่นวีซ่าผ่านได้สูงเช่นกันค่ะ Okay. So with Tier 2, because of the threshold of the salary, either that being 36,000 or 24,000 or 22,400, whatever it is, it's a large number. So that just means that whoever it is that's thinking of the Tier 2 as a way for them to settle in the UK, you've got to be really, really a bright candidate. You need to stand out from the rest of the candidates that are applying for the job position. Because the case is, usually if they have a pool of candidate around 150 people, they're going to pick 5. So it's really competitive. That said,
that being said, mean that you've got to prepare for your recruitment process. So each of the company has their own deadline, as in when they're gonna be closing off the application. So if you're graduating next year, let's say this is your second year at university, and then you've got the third year, and then you're graduating right after without the placement. You want to get ready for that 1 year in advance. So you're gonna start and submit your application form online to the company, like at the end of your second year, not at the end when you're about to graduate. Like, you know, that's too late already. Everyone is applying either a year or a year and a half before they graduate. First, that just means that you're gonna set yourself up for a target. They're only recruiting people with, you know, a degree, I think 2.1 and above, not below. Okay. So you're setting yourself up for that target first, and second, the recruitment process usually go on from 6 months to 9 months or a year and a half for them to be able to make the decision if they're going to give you the tier 2 sponsorship or not. That being said, people with the integrated placement year usually has the advantage, because not only that they have the extra time to prepare for that whole, not prepare, but like actually go through the recruitment process, but they're going to be having that extra year to be going through their placement. So that just means that as a candidate applying for a job, they have the advantage of having an extra year of experience within the field. So that's something that you want to take a note of as well, and then I'll go over the recruitment process as well, so you know what it's like. Okay, this is quite long โอเคค่ะก็สำหรับตรงนี้นะคะบัวสรุปให้อีกทีนึงว่าสำหรับคนที่สนใจที่จะหางานหรือว่าทำงานในประเทศอังกฤษนะคะใจความสำคัญของการที่จะหางานหรือทำงานในประเทศอังกฤษเนี่ยก็คือ1เราจะต้องเตรียมตัวก่อนนะคะการเตรียมตัวก่อนอย่างที่คุณไอวี่แนะนำเนี่ยสมมุตินะคะว่าเรามาเรียนปตรีที่ประเทศอังกฤษโดยปกติเนี่ยปตรีที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาจะมี placement year คือปีฝึกงานให้ในปีที่3นะคะซึ่งในตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะหาที่ฝึกงานคือเรียนปี1ปี2ปี3ออกไปฝึกงานแล้วก็ปี4เนี่ยก็คือเรียนจบปตรีของที่นี่โดยประมาณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไอวี่ก็แนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะฝึกงานเนี่ยเราควรที่จะเริ่มหาตั้งแต่ตอนปี2คือ1ปีล่วงหน้าก่อนที่เราจะออกฝึกงานจริงๆเพราะว่าการฝึกงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเหมือนว่ากระบวนการที่ยาวยิ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะหาที่ฝึกงานหรือที่ทำงานที่เขาสามารถที่จะออกเป็นสปอนเซอร์ไลเซนส์หรือสปอนเซอร์คือให้วีซ่ากับเราได้หลังจากที่เราเหมือนทำงานเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะยิ่งต้องใช้โปรเซสที่ค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีคือการเตรียมตัวล่วงหน้ายิ่งนานเนี่ยยิ่งดีเพราะว่าเราก็จะได้เหมือนส่งก่อนแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานมีการเตรียมตัวเพราะว่าการหางานที่ประเทศอังกฤษเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนไทยที่มาอยู่ที่อังกฤษอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้ว่าการหางานที่ประเทศอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะยากเนาะแต่ว่าก็สามารถทำได้ค่ะไม่ใช่ว่าแบบไม่มีโอกาสเลยอะไรอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่เรามีประสบการณ์ทำงานการที่เรามีการฝึกงานนะคะมหาลัยปตรีบางที่เขาจะให้ที่ฝึกงานมาส่วนมหาลัยปโทบางที่เนี่ยเขาก็จะมีที่ฝึกงานให้ด้วย1ปีเรียนโทแล้วก็1ปีฝึกงานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนน่ะได้เปรียบคือการที่เรามีประสบการณ์ทำงานมาก่อน1ปีซึ่งอยู่ในคอร์สเรียนที่ทางมหาลัยเตรียมให้อย่างเงี้ยค่ะพอเราออกมาทำงานเนี่ยเราก็จะได้เปรียบจากคนอื่นๆที่มีแค่เหมือนการเรียนอย่างเดียวแต่ไม่ได้มีเรื่องของประสบการณ์ทำงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะเพราะตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราแบบมีโอกาสที่จะได้วีซ่าแล้วก็ได้งานมากขึ้นทั้งนี้นะคะคุณไอวี่เนี่ยเหมือนว่าอ้างอิงถึงอีกส่วนหนึ่งคือใครที่ได้ยินตั้งแต่ส่วนแรกแล้วว่าคนที่ถือวีซ่าทำงานเนี่ยมีโอกาสที่จะขอเหมือนวีซ่าถาวรที่จะอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษได้ด้วยแต่ว่าการขอวีซ่าถาวรเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะว่าการขอวีซ่าถาวรเนี่ยก็คือเราจะต้องเป็น1คือผู้สมัครที่มีทุกอย่างตาม requirement คือมีทุกอย่างตามที่ Home Office ต้องการ2ก็คือเราจะต้องแบบมีความโดดเด่นเพราะว่าอย่างเช่นนะคะในปีนึงเนี่ยเขาอาจจะมีผู้สมัครสักประมาณ100-200 คนแต่ทางโฮมเนี่ยอาจจะเลือกคนที่เขาดูแล้วว่าถ้าเขาออกวีซ่าให้เนี่ยคือก็จะสามารถอยู่ในประเทศเขาและทำประโยชน์ให้กับประเทศเขาได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะพิจารณาในจำนวนที่แบบ
ไม่ได้เยอะมากไม่ได้ว่าให้ทุกคนนะถ้าเป็นงานที่แบบเขามองแล้วว่าหนึ่งเงินเดือนไม่ได้สูงหรือไม่ได้แบบดูว่าทำประโยชน์หรือว่ายังจำเป็นที่ต้องอยู่อังกฤษจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่สปอนเซอร์ให้แต่ว่าเราสามารถที่จะเราสามารถที่จะทำงานหางานคือเรามีโอกาสค่ะแต่ว่าก็จะขึ้นอยู่กับเนื้อหาของงานเงินเดือนแล้วก็ตัวงานที่เราทำด้วยโอเค Yeah. So like I said, on that list of all the tier 2 sponsor, you have large, you have medium, you have smaller size businesses. So they all have their own sort of like recruitment processes. If you apply to smaller or medium-sized businesses, chances are the recruitment process is quite straightforward. So you go, you apply. Either send your CV to the HR department and then attend an interview and then do some tests, do some assessment, and then they will recruit. Have their own recruitment process. But if you are trying to apply yourself for those big giant names like Big Four and all that, you've got to be ready. There's going to be at least 6 stages of recruitment process. So first you go online and then you fill in an application form, which usually take around 2 to 3 hours to complete, by the way. There's a lot of questions. So not only about yourself, like personal detail, your academic history, your work experience. So any little thing that you might be thinking that will suit the job that you're applying for, do put that down. But anything that wouldn't give you any extra credit for that job position, then obviously disregard it. And especially when you don't have any employment or academic reference for some of the things that you put down as an achievement, then just disregard it. And then after that, they will be asking you some scenario questions as well. So they might be asking you, like, in this scenario, what would you do? So that's just the application form in the first place. Some companies, like let's say KPMG or BDO, they do have a system where you can actually upload your qualification onto the system as well. So when they receive your application, they're going to receive your qualification, if you have any references or if you have any certificate of achievement or any prizes, do upload them on there. If you do upload them, make sure that they are in the PDF version. Second, you need to name them accordingly. So when they pick up the PDF version, they know exactly what they're looking at. So that's just the first stage. Do you want to go on? Yeah, that's good. โอเคค่ะก็สำหรับอธิบายนิดนึงว่าอย่างที่แจ้งนะคะว่าการสมัครงานในประเทศอังกฤษเนี่ยมันมีทั้งบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่มีทั้งบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการสมัครงานของแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะเริ่มจากบริษัทขนาดเล็กถ้าเกิดว่าเราสมัครกับบริษัทที่มีสปอนเซอร์ไลเซนส์แล้วก็เป็นบริษัทขนาดเล็กกลางขนาดเล็กหรือกลางเนี่ยก็คือบริษัทที่มีตั้งแต่เหมือน10 คนไม่เกิน50 คนอันนี้คือไซส์เล็กนะคะในบริษัทประมาณที่เป็นไซส์เล็กเนี่ยกระบวนการเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยเพราะว่าเราสามารถที่จะสมัครสัมภาษณ์อะไรได้โดยตรงมันจะไม่ได้เหมือนกับว่ามีกระบวนการที่แบบยาวหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่ในทางกลับกันถ้าเราสมัครกับบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่บริษัทที่เป็นท็อปแบบเป็น international company อะไรเงี้ยนะคะกระบวนการเนี่ยค่อนข้างจะยาวมากเลยค่ะอย่างที่คุณเอวี่บอกว่ามีทั้งหมดนะคะ6 ขั้นตอนด้วยกันเมื่อกี้คุณเอวี่แค่อธิบายไปแค่อันแรกเองนะคะโดยอันที่1เนี่ยก็คือการกรอก application form ซึ่งการกรอก application form นะคะอาจจะใช้เวลายาวจนถึง2-3 ชั่วโมงคือเราไม่ได้จะแค่เหมือนกรอกว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนจบอะไรมานะคะแต่ว่ามันจะมีคำถามที่เหมือนว่าเป็นการทดสอบความรู้ทักษะในเบื้องต้นของเราในขั้นตอนแรกด้วยแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยทางบางบริษัทนะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยเหมือนอัปโหลดคือโชว์ให้ดูว่าเซอร์ติฟิเคตหรือใบรับรองว่าเราจบอะไรมาหรือว่าแบบเรามีวุฒิอะไรที่เราจะใช้ในการสมัครนะคะ And then on to the next round, they could either set up a Skype or a phone call, like interview, or they can send you some tests for you to do. So I know PwC would put you through, I think, 3 tests, reasoning test, numerical, and there's another one that tests it's called substantive testing.
So all these kind of tests you can practice in advance. That's why I said, have a year or two, just prepare yourself for this whole process. There's a load of like trial version of these tests. If you just pop it onto Google, there's a lot of like trial versions, so you can have a play around. Obviously, for each of the company, they're gonna have their own set of tests, so be aware of that as well. So after you do those tests, you're gonna be, it's gonna take around 20 minutes per test anyway, so it's usually take an hour for all of them. But do a lot of practice, because trust me, if you go for it the first time, you're gonna be like, wow, what the heck is this? Because these questions are so unpredictable. It could be anything in the world. So if you just keep practicing and get the hang of it, you will know what to pick. It's usually a multiple choice sort of scenario based questions. So do give it a lot of go. And when I say that, I actually mean it. Like, give it a lot and a lot and a lot of practices. So that's the next step of like, of the testing, or they can give you a quick call just to see, just to see how you're reacting on the phone and all that. So that's the next round. โอเคค่ะต่อมาเนี่ยขั้นตอนถัดไปก็ไม่ง่ายเลยนะคะก็คือเราเนี่ยทางบางบริษัทเนี่ยก็อาจจะโทรติดต่อมาไม่ว่าจะเป็นการ Skype หรือว่าโทรมาเพื่อที่จะอินเทอร์วิวหรือว่าดูคร่าวๆว่าผู้สมัครของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่นะคะโดยส่วนมากเนี่ยเขาจะมีการจัดในเรื่องของการทดสอบเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3ประเภทด้วยกันนะคะซึ่งเขาจะทดสอบในหลายๆด้านไม่ใช่แค่เรื่องของภาษาแต่จะเหมือนในลักษณะเชิงคิดวิเคราะห์หรืออะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าในจ็อบในเขาเรียกว่ารายงานตัวนั้นนะคะต้องใช้ความสามารถอะไรเป็นพิเศษเนี่ยเขาอาจจะเทสก็คือทดสอบตัวนั้นเป็นพิเศษด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ถ้าเราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเราไปทำเทสตืดๆเลยเนี่ยบางทีเราอาจจะพลาดได้เพราะว่า1คือเหมือนเวลาเราเจอข้อสอบแล้วเราไม่เคยทำมาก่อนนะคะเราก็อาจจะแบบตกหรือว่าอาจจะทำไม่ผ่านได้ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสเพราะว่าเวลาที่เขาได้ CV เราไปแล้วเขาเห็นผลเทสเราไปแล้วเขาก็จะเรคคอร์ดเอาไว้เลยคือจะบันทึกเอาไว้ว่าเนี่ยคนนี้ผู้สมัครคนนี้ชื่อบัวมีประวัติแบบว่าทำเทสได้ประมาณนี้ถ้าเขาไม่สนใจเขาก็จะตัดออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเตรียมเวลาล่วงหน้าสำหรับการสมัครงานเนี่ยก็จะช่วยให้แน่นอนว่าเรามีเวลาเพียงพอในการที่จะฝึกที่จะทำข้อสอบพวกนี้นะคะเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าเราเนี่ยเป็นผู้สมัครที่มีความ outstanding หรือว่าโดดเด่นแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้งานสูงค่ะ And so like I said, the next stage can just be a phone interview or like a Skype or Zoom or whatever it is that they prefer. But normally they would want to know what you're gonna be sounding like on the phone and how are you reacting to the questions on the phone first before wanting to actually see your face. So the third and the fourth would be a telephone interview, and then the next would be a Skype or a Zoom sort of like interview. Obviously, they have their own set of questions, but of course you can always give it a little research and see what you would be expecting. Don't expect that they're going to be asking the exact same questions that you can find somewhere on the internet, because obviously depends on what job position you're applying for. They're gonna have their very, very unique questions for you to answer. And a little tip for you guys when it comes to being an interview as well, try to be you and try to give an answer that actually showcase your competence, that actually show, even if you don't have any experience, you want to convince them that you are competent enough for the job. So when you answer a question, just remember to be you. Do not try to copy the answer somewhere that you read on the internet or in some books that advise how to react in interview and all that. Try to be yourself in those answers. โอเคค่ะก็หลังจากขั้นแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นการโทรมาเพื่ออินเทอร์วิวเหมือนฟังเสียงดูก่อนว่าเป็นยังไงมีการรีแอคยังไงภาษาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ผ่านการเหมือนโฟนอินเทอร์วิวเนี่ยอันดับถัดไปอาจจะเป็นอินเทอร์วิวแบบตัวต่อตัวแต่เนื่องด้วยโควิดตอนนี้นะคะก็อาจจะใช้เป็นการผ่าน Skype หรือว่าเป็น Zoom ก็คือจะเป็นการอินเทอร์วิวออนไลน์ประมาณนี้เนาะซึ่งเวลาที่อินเทอร์วิวเนี่ยอันนี้คุณไอวี่ให้ทริปว่าสำหรับบางทีเนี่ยทุกๆบริษัทอะค่ะเขาก็จะมีคำถามเป็นเหมือนแบบ
คำถามที่เขาอยากจะถามเนาะซึ่งคำถามเหล่านั้นเราไม่แนะนำให้แบบน้องๆนักเรียนหรือว่าคนไทยที่อยากมาทำงานที่อังกฤษอะค่ะเซิร์ชหรือหาคำตอบเอาจากในอินเทอร์เน็ตเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันก็เหมือนว่าเป็นแบบคำตอบที่เป็นคนอื่นถ้าเราเซิร์ชได้คนอื่นก็เซิร์ชได้เพราะฉะนั้นเรากับเขาอาจจะตอบเหมือนกันที่นี่เราตอบอันนึงเขาก็ตอบเหมือนเราอย่างนี้อันนี้โบว่าน่าจะดูไม่ดีน่าจะลางร้ายเริ่มปรากฏเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือการที่เราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เราลองตอบแล้วก็พยายามที่จะโชว์ศักยภาพของเราออกมาเพื่อให้เรามีความโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจในการสมัครงานค่ะ Okay, and if these are done online, just remember that all of them are going to be recorded just for the purpose of reviewing and judging your performance in the interview as well. Just note that from stage 1 to stage 2, it's going to be around 2 weeks or so. Stage 2 to stage 3 and 4 could be 3 months. Stage 4 onto stage 5, which is going to be what we call an assessment center day. When we say the word assessment center, a lot of students think that you're going to be sent to a center where, let's say, like we have like third party, like Indeed or Read or whatever it is that are trying to help businesses to recruit employees. They think that they're going to be going to the assessment center and being assessed by a third party and not the employers. That's actually not correct. So assessment center day is the day where you're going to be going to that company that you're going to be working at, and you're going to spend a whole day there. So basically it's going to start like a working day. You're going to start at around 9:30 and then it's going to end at around 3 to 4 o'clock. So in the morning, they're going to be having, little tasks for you to do. Obviously, there's going to be a lot of other candidates as well. They usually invite about 50 to 75 each of those days. So in the morning, it's usually the smaller tasks. They're going to give you individual tasks or group tasks for you to complete. And within that half of the day, they're going to be assessing you as an individual and as a group member. So they're going to be having CCTV around, they're going to be having HR employees around, they're going to be watching every single move of yours. So when you present yourself that day, not only what you wear, how you present yourself, the way that you speak, the way that you communicate to others, and the way that you encourage other people within the group to complete the task. Obviously, come that day, there's going to be people that are louder than other people, or there are people that's going to be more shy, or there's going to be people that are really confident. But then there's going to be people that really, they just isolated themselves. How are you, as an individual, push these people outside of their comfort zone to actually complete the task? So people might think that within a group, if you really shine as an individual, like, okay, I'm going to do all the work, I'm going to take all the credit. No, they're going to mark you down for that. You've got to encourage everybody within the group task to be able to mark with some good good mark. So just note that to yourself as well. Every single move of yours is going to be noticed. โอเคค่ะอันนี้ก็ยาวนิดนึงเนาะสำหรับขั้นตอนคือเหมือนไอวี่สรุปไปคร่าวๆว่าจากกระบวนการที่1ที่เราสมัครงานไปจนถึงเหมือนว่าได้เปิดเหมือนตอบรับอะไรเงี้ยค่ะอาจจะรอผลสักประมาณ1ถึงหมายถึง1-2 วีค3 วีคประมาณนี้ค่ะที่จะเหมือนว่าถ้าเขาสนใจเขาก็จะเหมือนว่าติดต่อกลับมาหรืออะไรอย่างนี้แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกระบวนการของการสัมภาษณ์เนี่ยมันอาจจะใช้เวลายาวจนถึงประมาณ2 ถึง 3 เดือนได้เลยเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยผู้สมัครก็ค่อนข้างเยอะทำให้กระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะยาวนานนะคะนอกจากนี้เนี่ยเรื่องของจากอย่างที่บอกไปว่าขั้นตอนที่1คือเหมือนกรอกฟอร์มแล้วก็จะมีการเหมือนโทรสัมภาษณ์แล้วก็มีการเหมือนอินเทอร์วิวจากออนไลน์สกายหรืออะไรอย่างนี้หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีวันที่เหมือนว่าให้เราเข้ามาที่บริษัทเพื่อที่จะมาเหมือนมาสัมภาษณ์มาดู performance จริงๆเป็นเทสซึ่งเทสตัวเนี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะอย่างที่ไอวี่บอกว่าเขาจะพิจารณาดูทุกๆอย่างเลยเหมือนว่าทุกๆย่างก้าวเหมือนว่ากริยาเหมือน
ลักษณะนิสัยของเราหรือแม้กระทั่งการทำงานซึ่งตัวที่บัวอยากไฮไลท์ให้มากเลยก็คือในเรื่องของแม้ว่าเราสมมตินะคะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเรามีความสามารถเนาะแต่พอเราไปถึงแบบที่หน้างานแล้วถ้าเขาให้ทดสอบเทสแบบเป็นกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องแบบเราไม่สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรโดดเด่นคนเดียวได้เราจะต้องพาทั้งกลุ่มอ่ะคือไปได้เพื่อที่จะให้เห็นว่าเราเนี่ยมีความแบบเรามีความเป็นผู้นำเรามีทักษะที่เหมาะสมที่แม้โดยส่วนตัวเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานได้อยู่แล้วแต่ทำงานกับคนอื่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะโชว์ให้เห็นได้ว่าเรามีศักยภาพแล้วก็สามารถที่จะพาทั้งกลุ่มเนี่ยไปด้วยกันได้ค่ะ Right, so the other half of the day in the afternoon, the bigger task is gonna come. They can either put you in a group again, or you can be working alone. So they're gonna give you a scenario to work on or a project. So I think Barclays a few years ago, when I went to one, they were trying to give you a complaint from a customer and ask you to solve it. So basically, they're gonna leave you to work on your own for a little bit, and then they will call you in and they will ask like, how would you solve that complaint? Or like one where I went to KPMG, and you've got to think like a financial officer. Usually in that scenario, they're gonna let you pretend that you're gonna be the financial director or somebody that like head of the department, and you're gonna be going into a board meeting to present an idea or to present like a project or something that you're gonna be spending money on. And you've got to understand board meeting is all about working with the shareholders, the people that actually own the company. So you've got to present yourself in such a way that they're gonna want to hire you. Or I think with PwC, it was a project management position I applied for, and when you went to it, they're gonna ask you, okay, we have this chunk of money, like we have this capital amount, like let's say $1 million and something, would like you to come up with a project that we can invest it on. It can be anything. So there's no right or wrong in these scenarios. It's just the fact that how are you going to present the idea that you've got. So it doesn't matter how you're going to solve the complaint. It doesn't matter what project you're going to be spending that capital investment on. It doesn't matter what project you're going to be bringing out to the shareholders. There's no right or wrong. It's just, be creative, but then think that you are there as an employee. You want to maximize the shareholder best interest. What are you going to do, and how are you gonna present it in such a way to get people to agree with you? โอเค that's love โอเคค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็คือเหมือนคุณไอวี่เนี่ยแชร์ในเรื่องของประสบการณ์ให้ฟังว่าหลังจากที่เราเหมือนพรีเซนต์ตอนเช้าไปแล้วใช่ไหมคะคือมีเทสในตอนเช้าแล้วเนี่ยหลังจากนั้นในช่วงบ่ายเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะมีเหมือนการทดสอบที่ไม่เหมือนกันอย่างคุณไอวี่บอกว่าเคยไปที่บัคเล่มาก่อนบัคเล่คืออะไรบัคเล่ก็คือธนาคารของที่ประเทศอังกฤษนั่นเองถ้าเทียบกับที่ไทยบัคเล่ที่นี่เนี่ยสีฟ้าเทียบกับที่ไทยก็น่าจะประมาณกรุงไทยเนาะทีนี้เนี่ยอย่างที่ธนาคารนะคะการทดสอบที่เขาให้เนี่ยก็คืออย่างเช่นนะเขาจะให้เป็นเหมือนว่าคำติของลูกค้าเขาจะให้มันเป็นเปเปอร์ว่าลูกค้าคอมเพลนหรือว่าไม่พอใจบริการอะไรของทางธนาคารบ้างพอเขาให้คอมเพลนตัวนี้มาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เวลาเราเนี่ยในการอ่านแล้วก็เขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเหมือนโชว์ศักยภาพว่าเราจะแก้ปัญหายังไงถ้าลูกค้าเข้ามาบอกว่าคุณไม่ดีอย่างนี้หรืออะไรอย่างนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยมีอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทใหญ่ในเรื่องของการทำบัญชีในประเทศอังกฤษเหมือนกันที่คุณไอวี่เคยลองมาแล้วสำหรับบริษัทบัญชีนะคะเขาจะเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยเหมือนเสมือนว่าให้เราเนี่ยเป็นผู้บริหารใหญ่เป็นเหมือนว่าผู้บริหารด้านการเงินของบริษัทนั้นๆแล้วก็เขาก็จะให้เหมือนงบประมาณมาก้อนนึงเขาต้องการจะดูว่าถ้าเรามาทำงานในตำแหน่งนี้เราต้องรับผิดชอบในการที่จะลงทุนในเงินก้อนนี้เพื่อให้เงินมันเติบโตขึ้นเนี่ยเรามีแผนที่จะทำอย่างนั้นมีแผนที่จะทำให้เงินก้อนเนี้ยมันเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพได้ยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือการทดสอบจากแบบ
เหมือนประสบการณ์แบบล้วนๆแล้วก็เหมือนความสามารถของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือนอกจากที่เราต้องพยายามที่จะพรีเซนต์ในส่วนของจากประสบการณ์และทุกอย่างของเราให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้เหมือนทางนู้นเนี่ยเขาได้เห็นว่าโอเคนะเรามีความสามารถAnd then some of the employers are gonna give out these tasks beforehand. So they're gonna give you, you know, an email saying, congratulations, you made it to the next step of the recruitment process. Here's your task, and this is your assessment center day. You want to prepare for that like 3 months advance, and then on that day, they're gonna just see how well you're gonna be performing. But again, giving you that task in advance, you never know what form of the solution they're going to want you to present it in. Some's going to ask you, okay, you have been given a task, but today I would like you to prepare some PowerPoint slides to support that idea of yours. Or they're going to just want you to like write something down quickly and then come up and present it as a speech, or, you know, that's their way of doing it. So just if they do give that out in advance, just understand that they are aware that you are seeking help from other people, and you could be asking for advice from your lecturer at the university. So they do expect more from you if they give out that task in advance. Just make sure that you actually work on it beforehand and don't leave it until the last minute. โอเคค่ะก็สำหรับการหางานเนาะเรายังอยู่สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใหม่หรืออย่างนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการหางานหนึ่งในกระบวนการที่เขาจะใช้ในการพิจารณาจ้างงานของเรานะคะก็คือบางครั้งเนี่ยนอกจากการที่เขาจะให้เราเนี่ยลองทดลองแก้ปัญหาหรือว่าทดสอบความสามารถของเราแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะบอกเราตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่าเขาจะให้เราทำแบบนี้เขาจะให้เราวางแผนอันนี้โดยที่เขาอาจจะให้หนึ่งคือเขาจะให้เราเตรียมในเรื่องของสไลด์ PowerPoint คือมาพรีเซนต์แบบเต็มเลยว่าแบบเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงมีเหมือน reference อ้างอิงอะไรทุกอย่างหรือว่าบางที่เนี่ยเขาอาจจะแค่ให้เราเขียนเหมือนเป็นโน้ตเหมือนว่าแบบเรามีความคิดยังไงทำอะไรยังไงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นกรณีที่เราได้รับข้อมูลตัวนี้หรือเรารู้ว่าเขาจะทดสอบเราก่อนล่วงหน้าเนี่ยดีกว่าที่เราจะเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆคือให้เราแน่ใจคือทำทุกอย่างเพื่อให้ชัวร์หาข้อมูลให้ดีหรือถ้าเป็นน้องๆที่เรียนที่นี่อยู่แล้วอะค่ะอาจจะคุยกับอาจารย์ที่เป็น professor จากที่ทางมหาลัยเนาะเพื่อให้เขาช่วยรีวิวแล้วก็ช่วยเหมือนแก้ไขถ้าเกิดว่ามีส่วนตรงไหนในprocess ของเราเนี่ยที่ยังบกพร่องไปค่ะAnd the last stage is going to be a panel interview. Okay. A panel interview means that you're going to be interviewed by a lot of people.So these people could be, you know, a lot of people in the HR department, or it could be head of finance, head of something, and then some of the shareholders, whoever it is that they think that need to know who it is that's gonna be working in this position is gonna join that meeting. Usually on this day, they only invite around 10 to 15 candidates that really successful from the pool of 150. So some company put 5 of you into a room and then do it together, and then they'll call the next lot into, and then they put 3 out, they call the next 3 in, or they can swap, or they can just have you as yourself being interviewed by 5 or 6 people.So just prepare for any questions that they can come up with. There's no prediction in this scenario. I can't really give you guys any tips or what they ask, because it could be anything from anywhere. It goes from personal until academic or employment related.โอเคค่ะก็สำหรับกระบวนการสุดท้ายของการฝึกงานนะคะหลังจากที่เราผ่านทุกอย่างนั้นมาในที่สุดเราก็มาถึงขั้นสุดท้ายกันแล้วทุกคนสำหรับขั้นสุดท้ายนี้นะคะก็คือหลังจากที่เขาเลือกมาแล้วเนี่ยเขาอาจจะเลือกอย่างปกติอะค่ะจ็อบนึงเนี่ยผู้สมัครถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะเป็นหลักร้อยอาจจะไม่ต่ำกว่า100-200%เนี่ยเขาจะเลือกคนที่เขามองว่ามีประสิทธิภาพเข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเป็นการทดสอบแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร final round คือทดสอบครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะเลือกจริงๆซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่มาอินเทอร์วิวเนี่ยจะไม่ใช่แค่คนเดียวอาจจะมีได้ถึง 5-10 คนคือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งนี้จะต้องทำงานกับคนที่เข้ามาทำตำแหน่งนี้เนี่ยเขาจะให้เข้าร่วมการสัมภาษณ์เพื่อที่จะดูว่าเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสามารถที่จะทำงานกับเขาได้ไหมซึ่งโดยปกติแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะมีวิธีการเรียกคนเข้ามาสัมภาษณ์ไม่เหมือนกันโหดๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะเรียกเข้ามาในห้องทีละ5 คนสมมุติว่าใครตอบไม่ดีให้3 คนนั้นออกแล้วก็อีก3 คนใหม่เข้ามาก็คือ
มีความเลิกลากกันไปเลยถ้าเราแบบตอบไม่ดีอะไรอย่างนี้เนาะแต่หรือถ้าบางคนเนี่ยค่ะก็อาจจะเป็นเหมือนว่าเป็นคนต่อคนไปอะไรอย่างนี้ก็คือมาแบบเป็นแบบตัวต่อตัวอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วแต่ในส่วนของคำถามเนี่ยตรงนี้คาดเดายากมากๆเพราะว่าเขาสามารถที่จะถามอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคำถามมันค่อนข้างหลากหลายแต่ละที่แต่ละบริษัทเนี่ยถามไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการที่เราเตรียมตัวให้ดีแล้วก็เราเป็นตัวของตัวเองพบความมั่นใจพบความรู้ที่เรามีมาประสบการณ์ที่เรามีเพื่อที่จะพรีเซนต์ตัวเองให้ดีที่สุดก็พอค่ะ Okay, I'm lost. Okay, so we already finished like all the process, like Yeah. Okay. Yep, I was gonna say something as well. So because you don't want to just apply for one company and then just leave it there, like the process is long. You want when you apply to apply to about 100, right? So the only thing that you would need to note to yourself that you need to make use of your calendar on your laptop or computer, or if you use a Gmail account, something like Google account, use your Google Calendar. Put all the deadline for the application form to be submitted for all these companies that you want to apply for. When you are applying for a specific, position at that company, do find out how many lines of services are they sort of like providing. What kind of line of service would you be, into? Like for example, PwC has 4 lines of services. Within these 4 lines of services, there are going to be loads of different positions. So you really want to see which one you would be, suitable for, and just prepare yourself as somebody that actually, suitable for the job. And then note down all the deadline. Make sure that you actually submit your application form before that deadline, because otherwise they're not gonna even be a second stage, let alone the 6 stages. โอเคค่ะก็สำหรับด้วยความที่อันเนี้ยที่คุณไอวี่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยคือแค่สมัครงานกับ1บริษัทเท่านั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบัวเชื่อว่าทุกคนที่อยากที่จะมาทำงานที่ประเทศอังกฤษหรือได้งานที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเราคงไม่ได้สมัครแค่ที่เดียวอยู่แล้วเวลาเราสมัครทีเนี่ยเราก็อยากที่จะสมัครหลายๆที่เพื่อเพิ่มโอกาสให้ตัวเองได้งานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บัวบอกตลอดว่าสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องเผื่อเวลาล่วงหน้าเพราะว่าดูแล้วโปรเซสคือกระบวนการของการที่จะสมัครงานเนี่ยก็ค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องการที่จะสร้างความมั่นใจนะว่าเราได้งานแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแอพพลายหลายๆที่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายความว่าฟอร์มที่เราต้องกรอกเทสที่เราต้องทำเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นด้วยแต่ว่ามันก็จะเป็นโอกาสของเราในการที่จะได้มาทำงานในประเทศอังกฤษเนาะทีนี้นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็ I think I forget some of it. Like the one year in X1, so everyone have time for like apply for like another job position as well. So usually they would have April and then June and then September deadlines. So Google Calendar. Yeah. So you just, for example, if PwC want to recruit for a position that's going to be that they need you to start in 2021 September, they're going to be starting to recruit. The deadline is going to be in June 2020. So one year in advance. So you want to submit your application form before that. Otherwise, you need to wait for another year. ก็ที่เมื่อกี้บัวพลาดไปนิดนึงนะคะก็คือเรื่องของเดดไลน์ก็คือทุกๆงานเนี่ยเขามักจะมีเป็นเดดไลน์ก็คือแจ้งก่อนว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะปิดรับสมัครงานซึ่งโดยปกติแล้วงานบางอันนะคะเขาด้วยความที่โปรเซสคือกระบวนการเขาค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่เขาจะจ้างงานได้เนี่ยเขาก็จะหาล่วงหน้าเป็นปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เวลาเราสมัครงานล่วงหน้าก่อนเป็นปีอย่างเช่นนะคะถ้าเป็นบริษัทที่ใหญ่ๆอะไรประมาณนี้เขาก็จะให้เราสมัครล่วงหน้าปีหนึ่งเพราะหลังจากที่เราสมัครแล้วเนี่ยกว่าที่เขาจะแบบทดสอบเราหรือเริ่มทำงานจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเทคไทม์ก็คือใช้เวลาค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้ทุกคนที่อยากมาทำงานในประเทศอังกฤษระวังไม่ใช่ระวังค่ะคือหมายความว่าใส่ใจแล้วก็เหมือนว่าดูเป็นพิเศษเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวกำหนด
ปิดสมัครงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนรู้ว่าต้องการที่จะสมัครงานที่ไหนเปิดดูแล้วว่าที่ไหนที่รับสมัครงานบ้างอย่าลืมนะคะจดเดดไลน์หรือวันที่รับสมัครงานคือวันสุดท้ายที่รับสมัครงานได้เนี่ยจดเอาไว้เลยไม่ว่าจะเป็นเขียนในปฏิทินใส่ใน Google Calendar หรือว่าในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะเขียนโน้ตเอาไว้เลยว่าอันนี้คือวันสุดท้ายที่สมัครงานเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไม่พลาดเรื่องของการสมัครงานค่ะ Okay, so 2 more tips that you want to note down. If you are unsuccessful with your application, chances are you're gonna get an email. It depends on what company you're gonna be getting it from. If you are getting it from an email address that doesn't say no reply, which means that you can usually respond to that email, respond to them and say thank you for taking the time to actually interview you and all of that. You know, just be kind, be nice. They might put just a nice gesture. But if you do want to be considered for, you know, let's say the future, you never know what's going to happen. I declined a job offer 2 years ago. They're still sending me emails now asking if I want to rejoin. So you never know what's going to happen. That's the first tip. The second tip, if you really want to find out about all these companies, if you are a freshman, so in your first year of university, let's say you're doing an undergraduate degree, go online and search. For example, if you're applying for KPMG, search KPMG Open Day. So like for you university, when you're in your A level or your foundation year, you have these open day where you go to different university and see what they're like. These employers have open days as well. So you can book and go to these open days. The deadline is usually 3 months before the open day happen, and they usually do it in the summer. So you want to search for these before January. So from January to March, you have a window of 3 months to play around. Like, you know, let's say PwC have one in June, but if you apply late, if you apply in March, chances are there's no seat. You got to wait for another year. So if you want to go to the one in June, you need to search for these open day practically before January. ก็สรุปให้นะคะว่าไอวี่เนี่ยให้เคล็ดลับมาอีก2อย่างในเรื่องของการสมัครงานในประเทศอังกฤษนะคะอันดับที่1เนี่ยก็คือเวลาที่ทางบริษัทเนี่ยเขาติดต่อกลับมาหาเราไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลแม้ว่าการที่เขาติดต่อกลับมาเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่รับเราเข้าทำงานนะแต่ขอให้เราแบบเหมือนตอบกลับไปคือพยายามที่จะแบบอัธยาศัยดีพยายามที่จะโชว์ว่าไม่เป็นไรเราเข้าใจนะหรืออะไรเงี้ยคืออย่าแสดงอะไรที่เป็นความเห็นในด้านลบหรือว่าพูดเชิงตอบกลับในด้านลบเพราะว่าเราไม่มีทางที่จะรู้เลยว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงอย่างที่เมื่อกี้คุณไอวี่เล่าให้ฟังว่าคุณไอวี่เคยสมัครงานที่นึงแล้วก็ไม่ได้งานซึ่งคุณไอวี่ก็ตอบกลับไปว่าโอเคไม่เป็นไรค่ะแต่ยังไงขอบคุณมากนะคะที่พิจารณาหวังว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีโอกาสแบบทำงานร่วมกันซึ่งในทุกวันนี้หลังจากผ่านตอนนั้นมา2 ปีอย่างเงี้ยค่ะทางบริษัทเนี่ยเขาก็ยังส่งอีเมลมาเพื่อที่จะบอกว่าตอนนี้มีจ็อบนี้ว่างนะสนใจไหมเพราะเห็นว่าแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคุณสมบัติเข้ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้อีเมลตอบกลับไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรืออังกฤษพยายามที่จะเหมือนว่าแบบตอบกลับอย่างสุภาพนะว่าไม่เป็นไรขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่พิจารณาในแบบแอปพลิเคชันของเราอะไรประมาณนี้อย่างที่2ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเดดไลน์ก็คือการเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างที่คุณไอวี่พูดเมื่อกี้น่าสนใจมากเลยคือแต่ละที่ของที่ทำงานที่ใหญ่ๆอะค่ะถ้าเป็นอย่างเช่นอย่างที่คุณไอวี่บอกเมื่อกี้บริษัทบัญชีใหญ่ๆเนี่ยเขามีวันที่เรียกว่า Open Day ด้วยนะคะ Open Day เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนวันเปิดบริษัทให้คนข้างนอกเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาจอยเข้ามาเหมือนดูในบริษัทว่าบริษัทเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ได้ไม่ใช่แค่ University ไม่ใช่แค่มหาลัยเนาะที่เปิดให้แบบนักศึกษาเข้ามาดูได้บริษัทใหญ่ๆในประเทศอังกฤษเนี่ยก็มีวันที่เขาจะเปิดให้คนที่สนใจอยากเข้ามาทำงานเนี่ยเข้ามาดูเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือถ้าเรามีความสนใจที่จะทำงานในบริษัทไหนก็ตามที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะเซิร์ชเข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะคะเขาจะมีบอกเลยว่าวันที่เขาเปิดให้ทุกคนมาเข้าร่วมได้เนี่ยเหมือนว่าเข้ามาดูบริษัทมาเหมือนจอยกับบริษัทเหมือนมาดูอะไรเงี้ยค่ะเป็นวันไหนวันที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเหมือนว่าสมัครหรือลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็นอกจากนี้คือ
ในเรื่องของการสมัครงานถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากเขาจะให้เดดไลน์มาว่าเขาจะปิดเมื่อไหร่อย่างเช่นถ้าเขาบอกว่าเขาจะปิดรับสมัครเหมือนแบบช่วงJanuary คือมกราสมมตินะคะว่าเขาปิดรับสมัครเนี่ยคือมกราปีที่จะถึงนี้แปลว่าเราจะต้องเตรียมตัวเราจะต้องทำทุกอย่างให้เสร็จล่วงหน้าเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะสมัครงานได้ค่ะ One last thing that I want to say. Another thing. If you do apply for this position, make sure that it's something that you are actually passionate about. You've got to be in the job for at least 5 years to go into settlement. Working for this company means that it's going to be very, very, very stressful. First, because of the workload. Second, doesn't matter how stressful it is, you've got to complete the task and you've got to stick to that job position for at least 5 years. Also, if you are applying for smaller or medium-sized businesses, you've got to be even extra careful because as smaller businesses, they're going to be having less employees. It means that a lot of tasks is going to spread around, a little amount of people. So just make sure that it's something that you are willing to do, whatever it takes to get there until the end of the 5 years. Because if you drop out, your tier 2 is done. There's no way going back. You can't actually change any other visa route or anything. So just make sure that it's something that you are passionate about and that you would do whatever it takes to complete your task. โอเคค่ะก็คืออย่างที่บัวพูดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะว่าการที่เราได้รับวีซ่าทำงานในประเทศอังกฤษเนี่ยถ้าเราได้วีซ่าทำงานครบ5 ปีนะคะแน่นอนว่าเราจะได้สิทธิ์อยู่อาศัยถาวรในประเทศอังกฤษด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรวีก็เลยแนะนำว่าการที่เราจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยขอให้เราแน่ใจว่าเราเนี่ยชื่นชอบและอยากที่จะทำงานตรงนี้จริงๆเพราะเมื่อเราเข้ามาทำงานแล้ววีซ่าที่เราถือเนี่ยเราจะต้องถือและก็ทำงานกับบริษัทนี้ทั้งสิ้นเป็นเวลา5 ปีด้วยกันใน5 ปีนี้เนี่ยเราจะต้องทำงานเพื่อที่จะได้เหมือน settlement หลังจากปีที่5คือขอสิทธิ์อยู่อาศัยถาวรในประเทศอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นบริษัทที่เป็นขนาดเล็กเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คนที่จะเข้ามาเหมือนงานนะคะมันอาจจะเยอะขึ้นหรือเราอาจจะต้องแบบทำงานหนักขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราแน่ใจว่างานที่เราสมัครเนี่ยเป็นงานที่เราชอบแล้วอยากทำแล้วก็รักในการที่จะทำงานนี้จริงๆเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเราจะต้องทำงาน5 ปีด้วยกันก่อนที่เราจะขอสิทธิ์อยู่อาศัยถาวรในประเทศอังกฤษค่ะOkay, so thank you so much for today, and let's see the comment a bit. I think we got quite a lot of comment, but because of the time limit, so I'm gonna reply the comment later. ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาร่วมจอยไลฟ์วันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณมุกน้องมุกไม่แน่ใจดีหน้าเด็กเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องฮาน่านะคะคุณฮิวนะคะแล้วก็มีคุณเมทีนะคะคุณขวัญใจนะคะแล้วก็มีชัยวัฒน์มีคุณประนอมนะคะคุณเควินคุณบุญชัยแล้วก็ปูกันเรียกผิดหรือเปล่าเนี่ยอย่าโกรธบัวนะถ้าบัวเรียกผิดแล้วก็มีคุณอรัญญานะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาร่วมจอยไลฟ์ในวันนี้นะคะเดี๋ยวใครที่บัวตอบคำถามไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวบัวจะไปตอบรีพลายในคอมเมนต์อีกทีนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีไลฟ์กันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากเข้ามาพูดคุยสอบถามหรือว่าแชร์ประสบการณ์มีทริปดีๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมจอยกันได้นะคะยังไงวันนี้เนี่ยขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการมาจอยกันหวังว่าทริปที่เราแชร์เคล็ดลับที่เราแชร์ไปในเรื่องของการเรียนต่อไม่ใช่เรียนต่อในเรื่องของการมาทำงานที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ความรู้ได้เคล็ดลับมากขึ้นเนาะยังไงขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย